คุณแม่เคยสังเกตไหมคะว่าเคล็ดลับที่ทำให้ผู้หญิงวัยเราก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างเบาสบายและมีรอยยิ้มได้ทุกวันอาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีชีวิตที่เพียบพร้อมหรือมีเงินทองมากมายเพียงอย่างเดียวนะคะแต่มันอยู่ที่ว่าใครกล้าที่จะปล่อยมือจากสิ่งที่ไม่จำเป็นได้เก่งกว่ากันต่างหากค่ะมีอยู่5สิ่งรอบตัวที่คนเป็นแม่อย่างเรามักจะเผลอให้ราคา และแบกรับมันไว้จนชิน ซึ่งมันไม่เพียงแต่จะแอบขโมยความสุขในปัจจุบันของเราไป แต่ยังทำให้เราเหนื่อยล้ากับการใช้ชีวิตแบบไม่รู้จบด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่ปลอดภัยของคนเป็นแม่ ในช่องล้มแม่ไม่ได้ร็อกกับแก้ว แม่แก้วค่ะ วันนี้แก้วจะพาคุณแม่มารื้อกระเป๋าชีวิต และคัดแยกของหนักๆทั้ง5อย่างนี้ทิ้งไป โดยเฉพาะชิ้นที่5ที่เป็นเหมือนหินก้อนใหญ่ที่สุดที่คนเป็นแม่แบกไว้จนลืมไปแล้วว่าความสุขที่แท้จริงหน้าตาเป็นอย่างไรเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะสิ่งแรกที่เราต้องหยิบออกไปโยนทิ้งให้ไกลที่สุดเลยก็คือการเลิกใส่ใจกับคำวิจารณ์ของคนที่ไม่รู้จักค่ะ ข้อนี้แก้วขอหยิบยกขึ้นมาเป็นอันดับแรกเลย เพราะมันเป็นสิ่งที่เราพบเจอได้บ่อย และก็ทำร้ายจิตใจเราบ่อยที่สุดเช่นกันค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่า ถ้าเราตั้งใจจะปล่อยวาง มันคือสิ่งที่เราสามารถเริ่มตัดทิ้งได้ทันที โดยไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาตเลยค่ะ ที่ผ่านมา คนเป็นแม่อย่างเรามักจะเจอคำพูดหรือสายตาที่คอยจับผิดอยู่เสมอเลยใช่ไหมคะทำไมลูกยังไม่แต่งงานทำไมปล่อยให้ลูกลาออกจากงานทำไมลูกถึงเลือกใช้ชีวิตแบบนี้หรือแม้แต่โดนทักเรื่องรูปร่างหน้าตาริ้วรอยและสุขภาพของเราที่เริ่มร่วงโรยไปตามวัย จนบางครั้งเราก็เผลอเอาความสุขของตัวเองไปแขวนไว้บนริมฝีปากของคนอื่นโดยไม่รู้ตัว แต่คุณแม่ลองหยุดคิดดูให้ดีสิคะว่า คนที่เขามาวิจารณ์การใช้ชีวิตของเรา เขาเหล่านั้นเคยมาอยู่เคียงข้างเราในวันที่เราต้องแบกภาระทั้งดูแลลูกและดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่าจนเหนื่อยแทบขาดใจไหมคะ เขาเคยมาช่วยเราแบ่งเบาภาระในวันที่เราต้องรับมือกับปัญหาครอบครัวเพียงลำพังหรือเปล่า คำตอบคือไม่เลยค่ะ พวกเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับชีวิตของเราแม้แต่นิดเดียว ในทางหลักธรรมคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเรื่องโลกธรรม8เอาไว้ชัดเจนมากค่ะ โลกธรรม8คือความจริงของโลกที่มนุษย์ทุกคนหลีกหนีไม่พ้น ซึ่งก็คือ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสุข มีทุกข์ และที่สำคัญที่สุดคือ มีสรรเสริญก็ต้องมีนินทาค่ะ พระพุทธองค์ทรงย้ำเตือนว่า ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่ถูกนินทา แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่ประเสริฐที่สุด ก็ยังหนีไม่พ้นคำวิจารณ์เลยค่ะ ดังนั้นการที่มีคนมาชื่นชมเรา หรือมีคนมานินทาเรา มันเป็นเพียงแค่กระแสลมที่พัดผ่านมา แล้วก็พัดผ่านไปค่ะ คนที่ไม่รู้จักเราดีพอ เขาแค่ตัดสินเราจากมุมมองที่คับแคบของเขาเองทำไมเราจะต้องเอาหัวใจที่แสนมีค่าของเรา ไปเป็นภาชนะรองรับคำพูดที่ไร้น้ำหนักเหล่านั้นด้วยล่ะคะ เลิกให้ค่า เลิกเก็บมาคิด แค่ปัดมันทิ้งไปเหมือนฝุ่นที่เกาะเสื้อผ้า แล้วคุณแม่จะพบว่าชีวิตของเราจะเบาสบายขึ้นทันที ตั้งแต่ข้อแรกนี้เลยค่ะ พอเราเริ่มปิดหูจากเสียงคนนอกได้แล้ว แต่ความจริงก็คือ ทุกวันนี้เรามักจะเผลอรับเอาเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาบั่นทอนตัวเองผ่านหน้าจอมือถือค่ะ สิ่งที่สองที่เราต้องกล้าทิ้งไปก็คือ การเลิกเปรียบเทียบชีวิตของเรากับผู้คนในสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ นี่คือหลุมพรางขนาดใหญ่ที่ผู้ใหญ่ในยุคนี้หลายท่านเผลอก้าวพลาดตกลงไปโดยไม่ทันระวังตัวค่ะ ทุกวันนี้เวลาเราตื่นนอนขึ้นมา สิ่งแรกที่หลายคนทำคือการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อนดูเรื่องราวของผู้อื่น เราเห็นเพื่อนวัยเดียวกันไปเที่ยวต่างประเทศ เห็นคนรู้จักได้อุ้มหลาน
หรือเห็นภาพครอบครัวของคนอื่นที่ดูอบอุ่นเพียบพร้อมแล้วเราก็มักจะเผลอย้อนกลับมามองชีวิตตัวเองพร้อมกับความรู้สึกน้อยใจลึกๆว่าทำไมชีวิตเราถึงไม่เป็นแบบเขาบ้างนะหรือทำไมเราถึงมีไม่เท่าเขาพอคิดแบบนี้ปุ๊บแก้วอยากให้คุณแม่รีบดึงสติกลับมาอยู่ที่ตัวเองเลยนะคะเพราะในโลกของสื่อสังคมออนไลน์นั้นทุกคนก็มักจะเลือกโพสต์แต่ด้านที่ดูดีและมีความสุขที่สุดกันทั้งนั้นค่ะไม่มีใครหรอกค่ะที่จะถ่ายรูปตอนที่ตัวเองกำลังร้องไห้หรือตอนที่กำลังปวดหัวกับปัญหาในบ้านมาโชว์ให้คนอื่นดูการที่เราเอาชีวิตจริงในทุกๆวันที่มีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไปเปรียบเทียบกับภาพความสุขเพียงเสี้ยววินาทีของคนอื่นนอกจากจะไม่ยุติธรรมกับตัวเองแล้วมันยังเป็นการบั่นทอนจิตใจของเราโดยไม่จำเป็นเลยค่ะในจุดนี้แก้วอยากให้น้อมนำหลักธรรมเรื่องสันโดษมาเป็นเกราะป้องกันหัวใจค่ะสันโดษในที่นี้ไม่ได้แปลว่าให้เราเกียจคร้านหรือไม่ยอมทำอะไรเลยนะคะแต่สันโดษคือความยินดีในสิ่งที่ตนมีพอใจในสิ่งที่ตนเป็นลองวางโทรศัพท์มือถือลงแล้วมองหาสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆรอบตัวดูสิคะอาจจะเป็นแค่อาหารมื้อธรรมดาที่ถูกปากลมเย็นๆที่พัดมาตอนเช้าหรือการที่ร่างกายของเรายังมีแรงตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตและได้อยู่กับคนที่เรารักในวันนี้ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีเท่าคนอื่นเลยค่ะแต่มันอยู่ที่การที่เราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ต่างหากค่ะพอเราเริ่มเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนในหน้าจอได้แล้วทีนี้ลองหันกลับมามองลึกเข้าไปในใจเราเองดูสิคะมีคุณแม่ท่านไหนไหมคะที่บางครั้งก็ยังเผลอตั้งมาตรฐานชีวิตตัวเองไว้สูงลิ่วจนทำให้รู้สึกเหนื่อยสิ่งที่3นี่แหละค่ะที่บางทีก็เหนื่อยยิ่งกว่าการแคร์คนอื่นนั่นก็คือการแคร์ว่าเราจะต้องสมบูรณ์แบบอยู่ตลอดเวลาคนเป็นแม่หลายท่านรวมทั้งตัวแก้วเองด้วยในบางครั้งมักจะมีนิสัยที่อยากจะจัดการทุกอย่างให้ดีที่สุดบ้านต้องสะอาดเรียบร้อยตลอดเวลาลูกต้องได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดหน้าที่การงานก็ต้องไม่ให้บกพร่องเรากดดันตัวเองสารพัดเพื่อให้ได้ชื่อว่าเป็นภรรยาที่ดีเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบจนเราลืมไปว่าตัวเราเองก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่มีความรู้สึกมีความเหนื่อยล้าเป็นและมีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาดได้เหมือนกันแก้วอยากชวนคุณแม่มองไปที่สิ่งต่างๆรอบตัวเราสิคะความสมบูรณ์แบบที่ไร้รอยขีดข่วนนั้นมันไม่มีอยู่จริงในโลกใบนี้เลยค่ะคุณแม่ลองนึกถึงธนบัตรใบละ1,000ดูสิคะระหว่างธนบัตรใบใหม่เอี่ยมที่เพิ่งกดออกมาจากตู้เรียบกริบไร้รอยยับกับธนบัตรใบเก่าๆที่ผ่านมือคนมามากมายมีทั้งรอยพับรอยยับย่นหรือมีรอยเปื้อนไม่ว่าสภาพภายนอกของมันจะมีตำหนิแค่ไหนมูลค่าของมันก็ยังคงเป็น 1,000 บาทเท่าเดิมไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยใช่ไหมคะตัวเราเองก็เช่นกันค่ะรอยยับย่นความผิดพลาดหรือความไม่สมบูรณ์แบบในบางวันมันไม่ได้ทำให้คุณค่าในตัวเราหรือความเป็นแม่ของเราลดน้อยลงไปเลยแม้แต่นิดเดียวหลักธรรมที่สอดคล้องกับเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งก็คือตถะตาหรือความเป็นเช่นนั้นเองความไม่สมบูรณ์แบบไม่ใช่เรื่องน่าอายและเราไม่จำเป็นต้องฝืนทำเหมือนว่าทุกอย่างโอเคตลอดเวลาค่ะแต่มันคือการยอมรับความจริงว่านี่แหละคือความเป็นธรรมดาของมนุษย์การที่เรายอมรับว่าบ้านอาจจะรกบ้างในบางวันบางมื้อเราอาจจะเหนื่อยจนต้องพึ่งกับข้าวถุงบ้างหรือตัวเราเองก็ไม่ได้เก่งไปเสียทุกเรื่องมันไม่ใช่ความล้มเหลวนะคะแต่มันคือการอนุญาตให้ตัวเองได้พักหายใจค่ะอนุญาตให้ตัวเองได้เป็นคนธรรมดาที่เหนื่อยเป็นและพลาดได้ลองอนุญาตให้ตัวเองผ่อนคลายความตึงลงบ้างลดความคาดหวังในตัวเองลงอีกนิดแล้วคุณแม่จะสัมผัสได้ถึงความผ่อนคลายและโล่งใจอย่างมหาศาลเลยค่ะผ่านไป3ข้อแล้วนะคะแก้วเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงเป็นลำดับที่4นี้คือจุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนเป็นแม่เลยค่ะเป็นสิ่งที่เราทำไปเพราะความรัก
แต่มันกลับย้อนมาทำร้ายทั้งตัวเราและคนที่เรารักสิ่งนั้นก็คือการลดความคาดหวังว่าลูกจะต้องเติบโตมาเป็นอย่างที่เราคิดไว้ทุกประการค่ะแก้วเข้าใจดีค่ะว่าลูกคือแก้วตาดวงใจและเป็นเรื่องที่ปล่อยวางได้ยากที่สุดสำหรับคนเป็นแม่ตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาลืมตาดูโลกเราทุ่มเททุกลมหายใจเพื่อปูทางเดินที่สวยงามและปลอดภัยที่สุดให้เขาเราวาดฝันอยากให้เขามีหน้าที่การงานที่มั่นคงอยากให้เขามีครอบครัวที่อบอุ่นแต่คุณแม่คะเมื่อลูกเติบโตขึ้นจนมีปีกที่แข็งแรงพอจะบินได้ด้วยตัวเองแล้วความรักของเราจะต้องเปลี่ยนรูปแบบไปค่ะจากที่เคยเป็นผู้กุมหางเสือคอยบังคับทิศทางชีวิตให้เขาเราต้องเปลี่ยนมาเป็นเพียงสายลมที่คอยพยุงปีกเขาไว้ห่างๆแทนหลักธรรมสำคัญที่จะช่วยประคับประคองจิตใจคนเป็นแม่ในจุดนี้ก็คืออุเบกขาซึ่งเป็นขั้นสูงสุดของพรหมวิหาร 4ค่ะที่ผ่านมาในตอนที่เขายังเล็กเราได้มอบเมตตาคือความปรารถนาดีมอบกรุณาคือความช่วยเหลือยามเขาตกทุกข์และมอบมุทิตาคือความยินดีเมื่อเขาประสบความสำเร็จมาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วค่ะแต่เมื่อลูกก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ธรรมะข้อเดียวที่เราต้องหยิบขึ้นมาใช้ให้เป็นก็คืออุเบกขาค่ะอุเบกขาไม่ใช่การเพิกเฉยละทิ้งหรือไม่สนใจใยดีลูกนะคะแต่มันคือการวางใจเป็นกลางคือการเฝ้ามองดูเขาใช้ชีวิตและรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของเขาเองอย่างสงบโดยที่เราต้องไม่เอาหัวใจของเราไปผูกติดกับผลลัพธ์ว่าเขาจะต้องเดินตามรอยเท้าที่เราขีดไว้ให้เสมอไปค่ะปล่อยให้เขาได้เลือกเส้นทางของเขาได้ล้มได้เรียนรู้และเติบโตในรูปแบบที่เขาเป็นการมอบอิสระทางความคิดให้ลูกและการให้อภัยเมื่อเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังคือของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดที่คนเป็นแม่จะสามารถมอบให้กับลูกได้ค่ะพอเราเริ่มวางความคาดหวังตรงนี้ลงได้คุณแม่จะสัมผัสได้เลยค่ะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกจะผ่อนคลายขึ้นลูกก็ไม่อึดอัดและที่สำคัญที่สุดคือตัวเราเองก็จะได้ปลดแอกหัวใจที่เหนื่อยล้ากลับมาใช้ชีวิตครึ่งหลังของเราให้มีความสุขและเบาสบายจริงๆเสียทีค่ะและแล้วเราก็เดินทางมาถึงสิ่งสุดท้ายค่ะสิ่งที่เป็นเหมือนหินก้อนใหญ่ที่สุดที่ถ่วงให้เราเดินไปข้างหน้าไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกหรือเรื่องอะไรก็ตามที่ผ่านมาสิ่งที่เราต้องกล้าที่จะปล่อยมือจากมันเสียทีก็คือการเลิกจมปลักและเลิกเสียดายอดีตที่แก้ไขไม่ได้ค่ะเมื่อเราเดินทางมาถึงช่วงครึ่งหลังของชีวิตมันเป็นเรื่องธรรมดามากค่ะที่เรามักจะชอบมองย้อนกลับไปข้างหลังแล้วเกิดความรู้สึกเสียดายหรือรู้สึกผิดกับหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาบางท่านอาจจะเฝ้าโทษตัวเองว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่เลี้ยงลูกด้วยวิธีนั้นถ้าวันนั้นตัดสินใจอีกแบบครอบครัวเราคงจะมีความสุขกว่านี้หรือแม้แต่รู้สึกผิดกับคำพูดพลั้งเผลอที่เคยทำร้ายจิตใจคนใกล้ตัวในทางพุทธศาสนาการเยียวยาบาดแผลนี้ต้องใช้หลักของปัจจุบันนารมณ์หรือการมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะค่ะคุณแม่ลองนึกภาพตามแก้วนะคะอดีตที่ผิดพลาดมันก็เหมือนกับก้อนหินตามข้างทางที่เราเคยเดินสะดุดล้มเมื่อหลายปีก่อนค่ะในวันนั้นเราเจ็บปวดมีน้ำตาแต่แทนที่เราจะเรียนรู้ลุกขึ้นปัดฝุ่นแล้วเดินตัวเปล่าต่อไปคนเป็นแม่อย่างเรากลับเลือกที่จะหยิบก้อนหินก้อนที่ทำให้เราเจ็บนั้นใส่ลงมาในกระเป๋าชีวิตของเราด้วยเราเฝ้าเก็บก้อนหินแห่งความรู้สึกผิดไม่ว่าจะเป็นก้อนหินที่ชื่อว่ารู้อย่างนี้หรือก้อนหินที่ชื่อว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เราหยิบมันมาใส่กระเป๋าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมาตลอดหลายสิบปีจนวันนี้ที่เราก้าวเข้าสู่วัยครึ่งหลังของชีวิตกระเป๋าใบนี้มันหนักอึ้งจนทำให้เราเหนื่อยล้าและก้าวเดินต่อไปแทบไม่ไหวแล้วค่ะ
การมีสติอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่การแกล้งลืมว่าเราเคยทำพลาดนะคะ แต่มันคือการอนุญาตให้ตัวเองวางกระเป๋าใบนี้ลงแล้วหยิบหินแห่งความรู้สึกผิดในอดีตโยนทิ้งไปเสียทีค่ะ อดีตคือถนนเส้นเก่าที่เราเดินผ่านมาไกลแล้ว เรากลับไปแก้ไขรอยสะดุดล้มไม่ได้ แต่ปัจจุบันคือสองเท้าในวันนี้ที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะยอมเดินแบกหินต่อไปให้เหนื่อยล้า หรือจะทิ้งมันไว้ตรงนี้ แล้วเดินตัวปลิวไปสวมกอดคนที่เรารัก ให้อภัยตัวเองเถอะนะคะคุณแม่ มนุษย์ทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาด ในวันนั้นเราได้ตัดสินใจทำสิ่งที่ดีที่สุด เท่าที่สติปัญญาและวุฒิภาวะในตอนนั้นจะทำได้แล้วค่ะ วางหินก้อนนั้นลง แล้วใช้สติดึงหัวใจกลับมาอยู่ตรงนี้ ในวินาทีที่เรายังมีลมหายใจ และยังมีโอกาสสร้างความทรงจำใหม่ๆที่ดีงาม ยิ้มให้กับตัวเองในกระจก แล้วบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ เราเก่งมากแล้วที่ผ่านทุกอย่างมาได้จนถึงวันนี้ คุณแม่คะ การปลดสิ่งของหนักๆทั้ง5อย่างนี้ออกจากกระเป๋าชีวิต มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ทำได้สำเร็จภายในวันเดียวนะคะ แต่แม่แก้วขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ ค่อยๆหยิบมันทิ้งไปทีละชิ้น ทีละเรื่อง ในจังหวะที่คุณแม่พร้อมค่ะ เมื่อกระเป๋าใบนี้เบาลง คุณแม่จะพบว่าสองเท้าของเราจะก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง และเบาสบายขึ้น เราจะมีพื้นที่ว่างในหัวใจเพื่อเปิดรับความสุข ความสงบ และความสวยงามของชีวิตในครึ่งหลังได้อย่างเต็มที่ หากเรื่องราวในวันนี้ช่วยคลายปมในใจ และทำให้คุณแม่รู้สึกเบาสบายขึ้น แม่แก้วฝากส่งต่อกำลังใจนี้ไปถึงเพื่อนๆของคุณแม่ หรือใครก็ตามที่กำลังแบกความกังวลใจ และเหนื่อยล้าอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ให้เรื่องราวในวันนี้เป็นเสมือนอ้อมกอดที่ช่วยกระซิบบอกหัวใจของคนเป็นแม่ด้วยกันว่า ถึงเวลาที่เราต้องกลับมารักตัวเอง และทวงคืนความสุขที่แท้จริงให้กับตัวเองได้แล้วค่ะ ขอให้วันคืนนับจากนี้เป็นช่วงเวลาที่งดงาม และเบาสบายที่สุดของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ปล่อยวางความกังวลลง แล้วยิ้มกับชีวิตอย่างภาคภูมิใจ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ